สวัสดีครับ Pioneer ทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับNew White Paper หรือว่าถ้าแปลตามตัวนะก็เอกสารปกขาวฉบับใหม่นะครับของ Pi Network แล้วก็ถ้าให้แปลเข้าใจง่ายๆก็เป็น roadmap นะครับหรือว่าเป็นแผนพัฒนาแผนในการพัฒนาของ Pi Network นะครับว่าเหรียญ Pi Network เนี่ยนะครับมีแนวคิดอย่างไรนะครับมีแผนในการพัฒนาอย่างไรนะอันนี้ก็จะเป็น roadmap นะครับหรือว่า white paper ของเหรียญ Pi Network นะครับซึ่งเยอะมากนะครับเยอะมากเดี๋ยวผมจะทำการแบ่งเป็น EP ไปแล้วกันนะครับเดี๋ยว EP นี้เราก็จะมาเริ่มต้นกันที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับเพื่อได้ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับแผนพัฒนาของเหรียญ Pi Network นะครับเดี๋ยวผมแปลเป็นไทยนะก็ทุกท่านสามารถที่จะอ่านตามที่แปลไปด้วยก็ได้นะครับผมก็จะอ่านคำแปลให้ฟังด้วยนะครับบางคำก็อาจจะเพี้ยนหน่อยนะผมใช้แอปพลิเคชันแปลนะครับนะมาดูนะครับบทใหม่นะครับในเอกสารไวท์เปเปอร์นะเมื่อเดือนธันวาคม 2021 นะครับอันนี้ก็มีการอัปเดตนะครับไวท์เปเปอร์ฉบับใหม่เพราะว่าแอป Pi Network เนี่ยเหรียญ Pi Network นะครับก็เริ่มต้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2019 นะครับหลังจากนั้นก็ 2 ปีนะก็มีการปรับนะครับไวท์เปเปอร์ฉบับใหม่นะครับก็คือฉบับนี้แล้วก็ตอนนี้ก็ 2024 แล้วนะครับก็มีการพัฒนาตามแผนพัฒนานี้มานะครับหลังจากการประกาศมาแล้ว 3 ปีด้วยกันนะครับเอามาดูกันเลยครับด้านล่างนี้นะครับคือฉบับร่างใหม่ของส่วนการจัดหาและการขุดพายนะครับในเอกสารไวท์เปเปอร์ของเราที่เผยแพร่ในเดือนธันวาคม 2021การขุดจะดำเนินต่อไปนะครับในระยะเมนเนตแต่ด้วยอัตราการขุดที่ปรับเปลี่ยนแบบไดนามิกภายในอุปทานที่จำกัดสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมโปรดอ่านส่วนเอกสารไวท์เปเปอร์ใหม่นะครับที่ทบทวนการทำงานของการจัดหาและการขุดก่อนเมนเนตและอธิบายว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรและทำไมในเมนเนตนอกจากนี้เรายังคงบทของแผนงานก่อนหน้านี้ที่ด้านล่างไว้สำหรับการอ้างอิงเราขอต้อนรับคำติชมของคุณก่อนที่เราจะอัปเดตเอกสารไวท์เปเปอร์อย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์ของเราเมื่อ Open Network เริ่มต้นนะครับอันนี้ก็สรุปใจความได้ว่านะครับในส่วนของไวท์เปเปอร์นะครับฉบับใหม่เนี่ยก็คือฉบับหลังจากปี 2019 เนี่ยก็มีการปรับนะครับบางส่วนโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนไดนามิกภายในของอุปทานที่จำกัดมีการจำกัดจำนวนเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมโปรดอ่านส่วนเอกสารไวท์เปเปอร์ใหม่ซึ่งมีการอธิบายเอาไว้อย่างละเอียดด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแปลกันแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยบทความแรกนี้นะครับว่าเราขอต้อนรับคำติชมของคุณนะครับก็คือPioneer หรือว่าผู้บุกเบิกเหรียญทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะติชมได้นะครับก่อนที่ทาง Pi Core Team เนี่ยจะทำการอัปเดตเอกสารไวท์เปเปอร์ฉบับแบบเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งบนเว็บไซต์ของ Pi Network เนี่ยตอนที่Open Mainnet Open Network นะครับหรือว่าเป็นเครือข่ายเปิดเริ่มต้นซึ่งตอนนี้นะครับเราก็เคยเห็นประกาศก่อนหน้านี้ว่าทางแอปพลิเคชัน Pi Network เนี่ยทาง Core Team ได้ประกาศออกมาว่าจะเข้าสู่ Open Network เนี่ยก็คือสิ้นปี 2024 นี้ถ้าผม
จะไม่ผิดนะครับก่อนหน้านี้มีประกาศออกมาแล้วนะว่าสิ้นปีนี้นะครับก็จะมีการเข้าสู่Open Network หรือว่าเครือข่ายแบบเปิดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เข้าสู่ตอนช่วงนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของเครือข่ายแบบปิดนะหรือว่า close นะครับ close network นะก็คืออยู่ในช่วงของเครือข่ายแบบปิดสามารถแลกเปลี่ยนกันได้แบบ peer to peer นะคือแลกเปลี่ยนกันภายในนะครับนะสินค้าต่อเหรียญนะแลกเหรียญกับสินค้ากับความพึงพอใจซึ่งไม่มีราคาของเหรียญที่แน่นอนนะครับนะแต่สิ้นปีนี้นะครับเรามาดูกันนะว่า Open Network เนี่ยเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าติดตามอย่างมากเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นบทความแรกนะครับของWhite Paper ฉบับใหม่นะเมื่อปี 2021 ก็จริงๆก็นานแล้วแหละนะครับแต่ผมนะไม่ได้ทำการแปลส่วนนี้ให้กับทุกท่านนะวันนี้เราก็มาดูกันเราจะได้เห็นถึงแนวคิดแล้วก็แผนพัฒนานะครับของคอทีมนะที่พัฒนาเหรียญนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปอีกบทความหนึ่งนะครับนะผมจะแบ่งเป็นพาร์ทนะหัวข้อถัดมานะครับหัวข้อถัดมาแบบผมเองก็ไม่ได้จะเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับก็ใช้เทคโนโลยีช่วยแปลนะก็ข้อความอาจจะจับใจความได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องตีความกันอีกทีหนึ่งนะครับหากผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้น่าจะแปลมา2แล้วหัวข้อที่2นะครับโมเดลโทเค็นและการขุดการออกแบบโทเค็นที่คิดมาอย่างดีและมีเหตุผลมีความสำคัญต่อความสำเร็จของเครือข่ายสกุลเงินดิจิทัลโทเค็นมีศักยภาพในการสร้างแรงจูงใจในการบูสสเต็ปบูสเต็ปการก่อตั้งและการเติบโตของเครือข่ายสร้างระบบนิเวศที่ขับเคลื่อนโดยยูทิลิตี้และด้วยเหตุนี้จึงสนับสนุนสกุลเงินดิจิทัลที่สนับสนุนระบบดังกล่าวซึ่งที่เครือข่ายให้แรงจูงใจนั้นบ่งบอกได้หลายอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เครือข่ายต้องการเช่นการเติบโตของเครือข่ายการสร้างสาธารณูปโภคที่ขับเคลื่อนโดยปัจจัยพื้นฐานการจัดเก็บข้อมูลการจัดเก็บมูลค่าเพียงเล็กน้อยหรือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสำหรับระบบนิเวศแบบเข้ารหัสบทนี้จะกล่าวถึงอุปทานของพายและวิธีที่ผู้บุกเบิกสามารถขุดพายในแต่ละเฟสของเครือข่ายและเหตุผลในการออกแบบพื้นฐานสำหรับกลไกการขุดต่างๆรวมถึงการสร้างและขยายเครือข่ายและแรงจูงใจด้านสาธารณูปโภคและความต้องการโปรดทราบว่าพายเป็นสกุลเงินดิจิทัลชั้นหนึ่งที่ทำงานบนบล็อกเชนนะครับของตัวเองนี่คือจุดเด่นนะของพายนะครับทำงานบนบล็อกเชนของตัวเองนะครับซึ่งถูกสร้างมาด้วยคอทีมที่ไม่ได้ไปพึ่งบล็อกเชนของค่ายอื่นนะครับนะสร้างบล็อกเชนของตัวเองซึ่งโทเค็นในที่นี้หมายถึงเดี๋ยวผมค่อยแปลต่อนะข้อความนี้นะครับแปลได้สรุปว่าก็คือในเรื่องของโทเค็นนะครับโทเค็นหรือของเครือข่ายสกุลเงินดิจิทัลของพายเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับมีการบูสต์มีการเริ่มก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสอยู่ในรุ่นแรกๆนะครับของการเข้ามาขุดก็เห็นถึงพัฒนาการนะครับถึงการเปลี่ยนแปลงของแอปพลิเคชันรวมไปถึงutility เครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการขับเคลื่อนนะครับทางพายเน็ตเวิร์กมีการจัดพายแฮกเกอร์ทอนมีการแข่งขันกันในเรื่องของการสร้าง utility สร้างเครื่องมือต่างๆเพื่อที่จะมาตอบโจทย์
นะให้ผู้ใช้สามารถนำไปใช้นะเหรียญได้นะครับนะแล้วก็มีการสนับสนุนนะเครือข่ายให้แรงจูงใจนะครับนะมีการเติบโตของเครือข่ายสาธารณูปโภคมีการสร้างแอปพลิเคชันต่างๆขึ้นมาที่สามารถที่จะมาเชื่อมโยงกับPi Network นะครับอย่างเช่นการสร้างเกมการสร้างutility เครื่องมือต่างๆที่จะมาการสร้างช่องทางในการซื้อขายสินค้าออนไลน์นะซึ่งมีเยอะแยะเลยเราสามารถเข้าไปดูได้ใน Pi Browser นะก็มีอยู่เยอะนะครับนะอันนี้เดี๋ยวเมื่อ Open Mainnet เปิดมาเราก็จะได้เห็นนะครับว่า Pi Network ทำอะไรได้บ้างมี utility อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมแปล2หัวข้อนี้ไว้ก่อนนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับขอบคุณครับ